การมาเป็นนักแสดงวายต้องทำตัวให้เฟมินีนเพื่อให้คนรักซึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นเลยสำหรับปิงแล้วก็น้ำปิงเคยบอกกับแฟนคลับว่าน้ำปิงรักตัวเองมากๆเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าเรามาทำงานตรงนี้แล้วเราจะต้องแบบสูญเสียตัวตนไปอะไรเงี้ยเพราะเราก็สู้เพื่อตัวเองสุดใจเหมือนกันซึ่งน้ำปิงเองก็ไม่อยากเข้ามาอยู่ในวงการนี้อยู่หน้ากล้องแล้วแบบจะต้องฝืนเป็นคนอื่นหรือทำคาแรคเตอร์อื่นเพื่อให้ใครมารักเราก็อยากจะถูกรักในแบบที่เราเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้ำปิงแสดงออกไปก็รู้สึกว่าเป็นเราในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกคนโอบรับในทุกเวอร์ชันที่น้ำปิงเป็นอยู่เหมือนกันไม่ใช่ทุกคนที่จะรักเราในเวอร์ชันนี้แต่เหมือนว่าเราก็จะยอมแลกมันเพื่อให้คนที่อยู่กับเราแล้วก็รักเราเป็นคนที่เขาจะรักเราจริงๆไม่ได้แบบรักเราในเวอร์ชั่นที่เขาอยากเห็นอะไรบางเรื่องมันอาจจะดูแบบเหมือนเราต้องเสี่ยงชีวิตที่จะพูดอะไรเงี้ยแต่เราแค่มองว่าทำไมเราถึงต้องมองว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะคุยกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นเรื่องของการปกป้องตัวเองอะน้ำปิงก็มองว่าทำไมเราจะต้องอยู่นิ่งๆในวันที่เราถูกใครสักคนแบบทำร้ายอะไรเงี้ยอย่างน้อยการได้ออกมาปกป้องตัวเองก็จะทำให้เราได้แสดงจุดยืนของเรากับสิ่งนี้กับประเด็นนี้แล้วคนที่ติดตามเราก็จะไม่ต้องรู้สึกอ่อนไหวไปกับทุกประเด็นทุกอย่างเพราะเขาก็จะรู้ว่าเราเข้มแข็งพอที่จะรับมือได้และคุณกำลังอยู่ในรายการ 5 Me และนี่คือ 5 สิ่งที่ประกอบเป็นน้ำปิ้ง1 2 3ชีเสิร์ฟชีตีชีรับชีเหวี่ยงชีบล็อกชีตบลงปึ้ง สนามปั้งโอเคคนดูเก็ตหน่อยคนดูเก็ตเย้สวัสดีค่ะน้ำปิงสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้สดใสมากวันนี้ช่วงนี้แหละครับก็เป็นในหนึ่งช่วงที่ดีครับเริ่มมีแบบบาลานซ์ชีวิตขึ้นได้ดีแล้วก็สนุกกับทุกวันครับช่วงนี้น้ำปิงคือได้รับฉายาว่าเป็นภรรยาผู้ว่าฉายานี้มาได้ยังไงคะหนูก็จริงๆเป็นอะไรที่น้ำปิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่สิ่งนี้มันถือกำเนิดยังไงแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบเพราะว่าพี่ๆชาวเน็ตนะครับเขาเห็นว่าแบบเวลาที่เราไปออกงานเนี่ยเราก็จะมีบุคลิกแล้วก็การแต่งตัวบางอย่างที่มันเหมือนแบบภรรยาผู้ว่าเวลาเขาออกแล้วเวลาเราไปออกงานกับพี่เก่งอะไรเงี้ยพี่เก่งเขาก็จะดูเป็นแบบสุขุมไม่เขาดูแบบสุขุมดูโตตัดริบบิ้นได้อะไรได้ดูให้โอวาทได้พูดช้าๆถึงอะไรเงี้ยส่วนเราก็จะเป็นตัวแบบยิ้มมีราศีอะไรอย่างนี้ซึ่งมันมีงานหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างจะแจ้งเกิดกับสเตทเนมภรรยาผู้ว่านี้คือชุดสีฟ้าจำได้ชุดสีฟ้าแล้วก็มีมัดโบแล้วแบบลมปลิวเพราะว่าลุคนั้นเขาบอกว่าน้ำปิงคือสวยประจักษ์มากสวยประจักษ์ขอบคุณครับรู้สึกดีไหมที่คนชอบว่าเราแบบอุ้ยสวยประจักษ์เลยอะไรอย่างนี้ก็จริงๆรู้สึกดีนะครับที่มีพี่ๆแบบว่าให้คำชมหลายๆคนก็มีแฟนนะครับเขาก็อาจจะแบบคอนเซิร์นมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเหมือนเขาก็พยายามถามคอนเซนต์ของน้ำปิงว่าน้องโอเคไหมถ้าแบบเราอยากจะชมแบบอยู่ว่าสวยอะไรเงี้ยซึ่งน้ำปิงก็เคยตั้งคำถามว่าแบบเฮ้ยจริงๆคนสามารถชมเราว่าสวยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคำว่าสวยหรือว่า beautiful อะไรเงี้ยจริงๆทางฝรั่งเขาก็ใช้คำนี้ในการชมผู้ชายได้หรือชมใครก็ได้ในโลกแบบไม่ว่าจะเพศไหนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ติดเพราะว่าความสวยมันก็มีหลายแบบหลายอย่างอะไรเงี้ยโอเคเราก็เลยบอกว่าชมได้ครับเดี๋ยวที่ทุกคนอยากชมสวยหล่อน่ารักอะไรได้หมดเลยถ้ามันยังเป็นคำที่ดีก็ชมกันได้ชมกันบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้คนจะรู้จักน้ำปิงจากโต๊ะริมเนาะที่เล่นแล้วตอนนั้นลุคเราจะดูมัสคูลีนมากๆอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้แบบดูเฟมินีนขึ้นแฟนคลับบางส่วนเขาก็เป็นห่วงว่าน้องจะโดนกลืนไหมอย่างเงี้ยอยากบอกอะไรเขาเผื่อเขากังวลอะไรอย่างงี้ก็จริงๆแล้วส่วนตัวเป็นคนที่เจอปัญหานี้มาตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่แบบเริ่มเข้ามาทำงานตรงนี้หรืออะไรเงี้ยตัวน้ำปิงเองอ่ะก็ไม่ต่างจากทุกคนที่ในทุกๆวันเราดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆเราค้นพบความชอบบางอย่างเราเริ่มรู้ตัวเราเองแบบชอบอะไรสิ่งไหนหรือเราเป็นแบบไหนทำอะไรแล้วเรารู้สึกสบายใจอะไรซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่เหมือนเดิมเราเองทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็เป็นเราในอีกเวอร์ชันนึงแล้วเนี่ยมันคือตัวเราในช่วงเวลานั้นที่เราอยากเป็นแบบนั้นซึ่งเราไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิตถูกไหมครับแต่ก็จะมีบางคนที่เหมือนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบน้ำปิงพอเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วโดนค่ายแบบล้างสมองโดนแบบ
โดนค่ายเปลี่ยนไปเป็นอย่างนั้นโดนจับแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้ซึ่งก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุก process ที่มันเกิดขึ้นมันคือการ develop ตัวตน develop character ที่มนุษย์เราทุกคนเป็นอยู่แล้วเราไม่ได้จำเป็นว่าเราเกิดมาเป็นในร่างของผู้ชายแล้วเราอยากจะต้องแบบ masculine อยู่ตลอดเวลาบางช่วงเราก็อยากจะมีความน่ารักในบางวันมันคือการที่เราสามารถ express ตัวตนของเราในแต่ละด้านได้แบบมากขึ้นแต่หลายคนรู้สึกว่าพอน้ำปิงอยู่ในวงการนี้นานขึ้นเริ่มเห็นว่าเฮ้ยเมื่อก่อนยุคดูแมนมากโอ้โหคิดถึงน้ำปิงเวอร์ชันก่อนชอบน้ำปิงเวอร์ชันเท่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ติดที่ทุกคนหรือว่าหลายคนจะชอบเราในเวอร์ชันอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากปฏิเสธตัวตนของเราว่าเรา develop character เรามาแบบนี้เหมือนกันพอเราอยู่ในวงการมากขึ้นเรามีพื้นที่ที่ให้เราได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ลองแสดงให้เราได้ลองบทบาทต่างๆหรือได้ทำงานในพาร์ทต่างๆที่มันทำให้เราสนิทกับพี่ๆแฟนคลับมากขึ้นเราสบายใจมากขึ้นเป็นตัวเราในหลากหลายเวอร์ชันมากขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่าเวลาไลฟ์เราก็พยายามจะบอกนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพื้นฐานของเรื่องนี้มันคือเรื่องความรักตัวเองนะไม่มองแบบนั้นเพราะว่าหลายคนพอพูดแบบนี้ปุ๊บก็จะรู้สึกว่าเหมือนตัดสินไปแล้วว่าโอเคอยู่แบบโดนแบบกลืนโดยการมาเป็นนักแสดงวายต้องทำตัวให้เฟมินีนเพื่อให้คนรักซึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นเลยสำหรับปิงแล้วก็น้ำปิงเคยบอกกับแฟนคลับว่าน้ำปิงรักตัวเองมากๆรักตัวเองมากพอที่จะไม่ได้ถูกใครมาทำให้เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าเรามาทำงานตรงนี้แล้วเราจะต้องแบบสูญเสียตัวตนไปอะไรเงี้ยเพราะเราก็สู้เพื่อตัวเองสุดใจเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้มองว่าเราจะมาทำงานตรงนี้แค่ปี2ปีแล้วหายไปอะไรเงี้ยซึ่งน้ำปิงเองก็ไม่อยากเข้ามาอยู่ในวงการนี้อยู่หน้ากล้องแล้วแบบจะต้องฝืนเป็นคนอื่นหรือทำคาแรคเตอร์อื่นเพื่อให้ใครมารักเราก็อยากจะถูกรักในแบบที่เราเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้ำปิงแสดงออกไปก็รู้สึกว่าเป็นเราในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกคนโอบรับในทุกเวอร์ชันที่น้ำปิงเป็นอยู่เหมือนกันไม่ใช่ทุกคนที่จะรักเราในเวอร์ชันเนี้ยแต่เหมือนว่าเราก็จะยอมแลกมันเพื่อให้คนที่อยู่กับเราแล้วก็รักเราเป็นคนที่เขาจะรักเราจริงๆไม่ได้แบบรักเราในเวอร์ชั่นที่เขาอยากเห็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนคลับก็เลยจะมีทั้งคนที่อินกับพี่ณภัสกับน้องน้ำปิงใช่ไหมใช่ซึ่งน้ำปิงรู้สึกว่าไม่เป็นอะไรที่น่ารักดีนะกับการที่พี่แฟนคลับเริ่มเข้าใจเราแล้วก็เริ่มแบบโอบรับเราในหลากหลายเวอร์ชันอะไรเงี้ยวันเราตื่นมาแล้วฟังเพลงแบบเพลงร็อกเราก็อาจจะอยากเท่เราใส่เสื้อสีดำเกงดำเลยโอ้โหเราก็เสยผมใหญ่เลยเปิดหน้าผากเราก็จะชอบเรียกตัวเองในยุคนั้นว่าพี่ณภัสพอเราได้โชว์หลายๆด้านให้แบบพี่ๆเขาเห็นแล้วเขาก็ดูแบบสนุกไปกับสิ่งนั้นนะซึ่งเราเองก็ยังสนุกไปกับสิ่งนั้นเลยว่าแบบเฮ้ยบางวันฉันอยากจะเท่บางวันฉันอยากจะน่ารักอะไรเงี้ยซึ่งก็บางวันมีคนเรียกฉันว่าเป็นลูกบางวันเรียกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางวันแบบบางคนบอกว่าคือไม่อยากมีแม่แล้วใช่ไหมลูกหรือบางวันแบบเฮ้ยฉันไม่เคยเป็นแม่จริงๆเลยสินะแบบเผยตัวตนแล้วแบบเป็นโฟร์แฟนมันต่ออะไรซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยน่ารักดีมันเป็นความวาไรตี้ที่มันเป็นมนุษย์ดีอะแล้วมันก็ไม่ได้ผูกติดหรือว่าถูกทำให้เป็นมิติเดียวว่าแบบเล่นซีรีส์วายแล้วต้องเป็นลุคเฟมินีนหรือต้องเป็นอะไรที่ทำเพื่อให้คนแบบเป็นไปตามกรอบความคาดหวังของสังคมว่าเฮ้ยยูเป็นแบบนี้ยูก็ต้องทำตัวให้แบบน่ารักตัวเล็กหวานๆซี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆดีแค่ที่คนจะเริ่มเปิดรับความหลากหลายของคนจริงๆที่เข้ามาทำงานตรงนี้แล้วก็เก็บว่ามันมีคนอีกมากมายที่อาจจะเหมือนน้ำปิงก็ได้หมายถึงว่าตัวน้ำปิงเองมีด้านเฟมินีนไซด์ที่เราเป็นเราอยู่แล้วอะเราไม่ได้ทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันจะทำให้คนรักแต่ว่าเราก็แค่เป็นแบบนี้ขอแค่อย่าตัดสินแล้วก็แปะป้ายว่าคนที่มีลุคเฟมินีนเหล่านั้นหรือว่าคนที่มีคาแรคเตอร์ที่มีความเฟมินีนสิ่งที่เขาทำอยู่คือทำเพื่อการโฆษณาทำเพื่อความป๊อปปูล่าอะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะมีคนที่ทำสิ่งนี้อยู่ในวงการจริงๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบทำสิ่งนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน้ำปิงเองก็รู้สึกยินดีเสมอที่หลายๆคนพยายามที่จะเข้าใจเรามากสังคมเริ่มแบบ awareness กับเรื่องนี้หรือเริ่มเปิดรับจริงๆเริ่มแบบมองเห็นตัวตนของเราจริงๆแม้กระทั่งเพื่อนๆคนอื่นๆในวงการอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นการพัฒนาที่ไปเรื่อยๆดีอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเราคงถูกจัดไปแล้วซึ่งก็ยังจะถูกจัดอยู่นะทุกวันนี้ซึ่งไม่ว่าจะลุคไหนแบบตั้งแต่โต๊ะริมจนถึงแบบเข็มจีราในทุกวันนี้ก็ยังแบบภูมิใจในทุกเวอร์ชันของตัวเองคือมงลงตั้งแต่เปิดรายการวางมาเลยโอเคทีนี้ค่ะรายการเราเนี่ย5 มีคือรายการที่จะชวนแขกรับเชิญมาแชร์ถึง5สิ่งที่ประกอบเป็นตัวน้ำปิงครับผมอย่างแรกของน้ำปิงคืออะไรคะอย่างแรกของน้ำปิงเลยเหรอครับน่าจะเป็นกระเป๋าครับนี่หลายๆคนที่ติดตามน้ำปิงก็จะจำได้เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใช้ของซ้
ไปเรื่อยๆอย่างกระเป๋าใบนี้ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างมีมูลค่าพอสมควรแต่ว่าน้ำปิงใช้มันคุ้มมากจริงๆถ้าใครที่ได้เห็นว่าเราแบบเดินใช้ชีวิตประจำวันหรือไปงานอะไรเงี้ยเราก็จะใช้แทบตลอดเพราะเรารู้สึกว่าเราซื้อมาใช้จริงๆแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าใช้คุ้มแต่ว่าไอความเป็นตัวเราที่เรารู้สึกนึกถึงเราก็รู้สึกว่าพอเห็นกระเป๋าใบนี้แล้วเราก็เห็นว่าโหเราเดินทางมาค่อนข้างไกลพอสมควรจากจุดเริ่มต้นเพราะว่าหลายคนก็อาจจะรู้ว่าโอเคน้ำปิงเป็นแบบเด็กต่างจังหวัดหนุ่มแม่ห้องสอนซึ่งเราเองก็รู้สึกว่า material บางอย่างหรือแบบเรื่องของแฟชั่นอะไรเงี้ยมันไกลตัวเรามากอ่ะเราอยู่ตรงนั้นเราจะชอบไปแบบตลาดวันเสาร์อะไรเงี้ยเขาเรียกว่ากาดเสาร์ว่าจะมีเสื้อขายอะไรซึ่งไม่ใช่ช็อปไม่ใช่อะไรคือมันจะเป็นรถที่แบบเวียนขายตามอำเภอต่างๆซึ่งมันจะมาจบที่อำเภอของเราอำเภอแม่เสลียงในวันเสาร์แล้วเราก็จะต้องตื่นเช้ามากหลังจากที่เราดูรายการอะไรการ์ตูนแล้วเราจบเราก็ต้องไปแล้วก็ไปแบบซื้อเสื้อผ้าช่วยดัสซื้อช้อปปี้เราก็เริ่มความชอบในแฟชั่นตั้งแต่นั้นแหละเลยรู้สึกว่าโอ้แฟชั่นก็เป็นอีกด้านเป็นอีกความฝันวัยเด็กมากๆที่แบบเราชอบนะเราชอบดูรายการเกี่ยวกับแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยชอบดูคนแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดูไกลจากเราจังเลยสมัยก่อนเราจะเห็นแบบโหเด็กสยามโอเคสมัยก่อนยังต้องมานั่งอ่านดูแมกกาซีนสวยแบบด้วยความที่เราอยู่ไกลเราก็โอ้ได้แต่แค่ดูแต่ว่าก็เก็บไว้ในใจตลอดว่าวันนึงถ้าเราสามารถเอฟฟอร์ตสิ่งนี้ได้หรือว่าสามารถแต่งตัวได้มากกว่านี้มันก็คงดีเนาะอะไรเงี้ยเป็นแบบความสนุกของเราเงี้ยจนกระทั่งแบบเราได้เข้ามาทำงานในวงการเราก็เริ่มแบบเก็บหอมรอมริบเนาะด้วยน้ำผักน้ำแรงก็เริ่มมีเงินที่พอจะซื้อสิ่งที่เติมเต็มความฝันของเราอย่างกระเป๋าใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เราซื้อให้ตัวเองเป็นของขวัญชิ้นสำคัญที่แบบอยากจะ remind ตัวเองว่าเราทำได้แล้วในจุดหนึ่งทำงานมาหนักพอสมควรแล้วก็ลองให้เราได้แบบเข้าถึงมันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนแบบ achieve บางอย่างแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็ appreciate มากว่าเฮ้ยกระเป๋าใบนี้มันอาจจะแบบของชิ้นหนึ่งที่มันโอเคมันอาจจะเป็นของนอกกายแต่ว่าเหมือนฟูลฟิลความฝันตัวเองแล้วก็แบบทำให้เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกอินสไปร์เราน่าจะไปได้แบบไกลมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยวันข้างหน้ามันอาจจะไม่ใช่กระเป๋าก็ได้มันอาจจะเป็นสิ่งอื่นไปก็ได้แต่ว่าน้ำปิงตอนนี้ที่อายุเท่านี้ช่วงอายุเวลานี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะมีให้ตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเราเองแบบอยากจะเก่งขึ้นในทุกๆวันเก่งเพราะคือแฟนคลับจะเห็นอยู่แล้วว่าหนูแบบตั้งใจทำงานเต็มที่อะไรเงี้ยครับโอเคแล้วทำไมถึงเลือกเป็นทรงนี้ชอบยังไงบ้างชาแนลใบนี้แหละฮะรู้สึกว่าเราชอบแบรนด์ตัวแบรนด์อยู่แล้วแล้วก็สะท้อนความเป็นเราบางอย่างแล้วที่สำคัญเลยมันให้ลุคสามารถแต่งแบบมัสคูลินได้อันนี้เห็นด้วยหรือว่าเราสามารถแต่งแบบเฟมินีนก็ได้โอเคอย่างที่สองค่ะน้ำปิงอะไรคะถ้าจะให้พูดก็น่าจะต้องพูดถึงหนังสือครับหนังสือกับพอดแคสต์โอเคเป็นสองสิ่งที่รู้สึกว่าถ้าได้มานั่งย้อนดูตัวเองอะมันเป็นอะไรที่เราสะสมมาเรื่อยๆฮะเป็นอะไรที่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วที่แบบชอบอ่านหนังสือพวกพัฒนาตัวเองหนังสือแบบจิตวิทยาบางทีก็อ่านหนังสือธุรกิจหรือบางทีก็อ่านหนังสือที่เป็นแบบดูดวงอะไรเงี้ยเราอ่านไปเยอะมากสมัยก่อนมันจะมีดูดวงอะไรนะในไอไลน์ปะหลังๆก็จะอ่านคู่สร้างคู่สมสุดมอแมนแล้วเราก็จะเผลอได้อ่านอย่างอื่นในนั้นด้วยโดยที่แบบเราชอบซื้อแบบนิตยสารแฟชั่นมาอ่านอะไรเงี้ยคือเราอ่านแบบหลากหลายมากแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนเห็นโลกจากสิ่งนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบมากๆซึ่งหลังๆก็จะค่อนข้างได้อ่านไปในเวของความแบบหนังสือพัฒนาตัวเองซะมากกว่าพอเราโตขึ้นเนาะมันก็เจอกับอะไรหลากหลายอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายกับการโตขึ้นอะแล้วแบบเราแบบเข้ามาอยู่ในกรุงเทพคนเดียวต้องเซอร์ไวฟ์ในสังคมที่มันมีคนหลากหลายแบบมากจากที่เราอยู่ที่แม่ฮ่องสอนแม่เสลียงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้เป็นแบบนี้คนที่นั่นเราก็จะค่อนข้างแบบคุ้นชินหรือว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าก็จะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ที่นั่นแบบโหคือมีคนแบบนี้ด้วยสินะอะไรคือก็มีทั้งคนที่แบบน่ารักมีทั้งคนที่ไม่น่ารักบ้างอะไรบ้างซึ่งเป็นปกติที่ทุกคนจะต้องเจอนะซึ่งก็เลยเริ่มหาวิธีที่จะแบบโอ้เราก็ต้องเซอร์ไวฟ์แฮะหนังสือที่น้ำมิงชอบก็หลายคนน่าจะทราบคือกล้าที่จะถูกเกลียดเหมือนช่วงนั้นพอเราเข้าสังคมมหาลัยพอเรามาเจอสังคมใหม่ใช่ไหมครับแล้วเราเจอคนแบบเยอะมากแล้วคนเรามันแบบร้อยพ่อพันแม่เนาะมันมาจากหลายที่แล้วมารวมกันที่เดียวอะไรเงี้ย
เราก็ต้องรู้สึก insecure เป็นพิเศษแล้วก็จะรู้สึกว่ากลัวที่จะถูกแบบ judge จากคนอีกไม่รู้กี่ร้อยคนที่เราแบบเพิ่งมาเจอสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีประโยคในหัวจริงๆว่าแบบเฮ้ยเขาจะเกลียดเราไหมวะอะไรเงี้ยไม่รู้แหละเราอาจจะทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่างแต่แค่มันเป็นคำถามที่ขึ้นมาในหัวแล้วพอเจอเล่มเนี้ยเราพอเราอ่านเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเข้าใจมากขึ้นว่าความคาดหวังตรงนั้นของเรามันน่าจะมากไปสำหรับคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยที่จะเป็นแบบที่รักของทุกคนหรือว่าที่จะแบบไม่ถูกตัดสินเลยจากใครก็ตามอะไรเงี้ยก็มันยากเกินไปแล้วมันก็อาจจะไม่มีอยู่จริงซึ่งมันก็ทำให้เราได้แบบโอเคคุยกับตัวเองแล้วก็เริ่มรู้สึกเบาใจขึ้นนะบางทีเราไม่สามารถไปควบคุมแอคชั่นของคนอื่นได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราจะรับมือกับเหตุการณ์ยังไงมากกว่าคือเราจะดีลได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบหนังสือเล่มนี้มากก็เลยเปิดโลกเลยทีนี้อ่านเยอะต่อไปก็จะเป็นแบบ Atomic Habits อะไรเงี้ยให้แบบเริ่มแบบพัฒนาตัวเองแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าแค่นี้ไม่พอแม้ว่าเรารู้ว่าต้นทุนเราไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นที่จะแบบไปเรียนหรือไปมีประสบการณ์นั่นโน่นนี่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี่คือลืมไปเลยเรื่องของแบบ work and travel คือเป็นความฝันมากแต่คือเป็นอะไรที่เราพยายามจะไม่คิดอะเพราะเรารู้สึกว่ายังไงที่บ้านเราก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะให้เราแบบไปทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยก็เลยโอเคตัดใจไม่เป็นไรแบบเน้นอ่านหนังสือเอาอะไรเงี้ยแล้วหลังๆก็เริ่มต่อยอดมาเป็นพอดแคสต์เทคโนโลยีเนาะก็ทำให้เราได้ความรู้โดยที่เราไม่ต้องแบบมานั่งอ่านอะไรเงี้ยบางทีเขาสรุปมาให้เป็นแบบสั้นๆให้เราได้ฟังก่อนไปทำงานก่อนไปแต่งหน้าอะไรเงี้ยก่อนออกกองอะไรเงี้ยก็ยังดีอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆก็ชอบฟังแบบ Mission to the Moon podcast อะไรเงี้ย5 minutes อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบดูชอบฟังอะไรสั้นๆหรือบางทีก็ฟัง Secret Sauce หลังๆเริ่มฟังอะไรที่แบบค่อนข้างแบบดีฟขึ้นมีแบบไปแตะ business บ้างบางทีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เริ่มวางแผนชีวิตหรือบางทีมันจะมีพวกแบบพฤติกรรมของเหล่า CEO อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันเวอร์นิสัยของบุคคลที่รวยหรืออะไรเงี้ยแล้วก็อะไรวะแบบก็ต้องฟังดูก่อนแต่ว่าเหมือนแบบพอฟังดูแล้วลองเอามาใช้จริงบ้างในบางครั้งมันก็ดีนะอะไรเงี้ยอย่างเช่นบางพอดแคสต์เขาก็จะพูดถึงแบบการแบบรับมือกับคนซึ่งบางทีเราก็อาจจะคิดว่าเราจะต้องรับมืออะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่บางทีบางอย่างอ่ะเหมือนพอเราไปเจอเหตุการณ์จริงๆเราก็จะสามารถแบบหยิบอะไรพวกนี้แบบมาใช้ได้มันก็อินสไปร์แล้วอะไรเราได้แบบหลายอย่างพอสมควรทุกวันนี้ที่เห็นว่าน้ำปิงแบบเวลาที่เราไลฟ์หรือว่าเราคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็จะชอบสอดแทรกอะไรเงี้ยเข้าไปเพราะรู้สึกว่าเราอยากตามใครสักคนแล้วเราแบบรู้สึกว่าตัวเราเองก็รู้สึกไปด้วยอินสไปร์รู้สึกโตตามรู้สึกแบบมีพลังหรือได้รับความรู้สึกบวกบางอย่างที่ไม่ได้มาแค่เห็นแล้วว่าโอ้รู้สึกว่าคนนี้น่ารักแต่ว่าคนนี้เหมือนให้อะไรเรากลับมาแล้วแบบเราก็จะดึงดูดคนที่แบบมี energy แบบเดียวกันกับเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบที่จะแบบฟังแล้วอุ้ยมาแบ่งพี่ๆแฟนคลับบ้างอะไรบ้างดีนะพลังบวกเว้ยอย่างที่3ล่ะน้ำปิงอะไรเรื่องวาทศิลป์เนาะเป็นเรื่องที่โอ้โหหลายคนน่าจะพอได้ยินพอรู้มาบ้างว่าน้ำปิงเป็นคนชอบพูดชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีแบ็คกราวด์มานานมากแล้วกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบเราเป็นคนที่เมื่อก่อนโหเอ็กโทรเวิร์ตมากชอบคุยกับคนอยู่ในห้องคือแบบขอให้ได้คุยกับคนกับเพื่อนหรือแม้กระทั่งคุยกับอาจารย์มันก็เริ่มจากจุดนั้นที่ว่าโอเคแบบเพื่อนๆเริ่มแบบเห็นว่าเราแบบเป็นคนช่างพูดช่างจาก็เลือกแล้วเป็นประธานห้องตั้งแต่ประมาณแบบป.1 ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงป.6 จนถึงมัธยมอะไรเงี้ยเราก็มักจะได้ตำแหน่งนี้ซึ่งมันเหมือนแบบบังคับให้เราต้องคุยกับคนอะโอ้สมัยนั้นมันจะมีแบบต้องสั่งแบบทำความเคารพอะไรเงี้ยเหมือนกับเราได้แบบฝึกโปรเจกต์เสียงฝึกแบบการพูดต่อคนเยอะๆตลอดเวลาซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ตัวจนเรามานั่งตกตะกอนว่าจริงด้วยหมายถึงว่าเราได้ทำสิ่งนี้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบโหตอนนั้นประมาณป.3อาจารย์เขาเห็นว่าเราพูดไทยชัดเพราะว่าการที่เด็กอยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยครับทุกคนจะมีความพูดแบบปลาแรดเมืองติดแบบสำเนียงเหนือบางอย่างที่บางทีเขาอาจจะบอกตัวว่าเขาอู้กำเหนืออยู่หรือว่าแบบพูดไทยทุกคำสาบเมืองได้ไงอะไรเงี้ยเราเป็นคนนั้นที่ไม่ค่อยสาบตั้งแต่ป.1 ถึงช่วงป.3 อย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบเข้ามากรุงเทพมาแบบปิดเทอมแล้วมาอยู่กับญาติอะไรเงี้ยเหมือนมันฝึกให้ตัวเราเองต้องพูดไทยให้มันแบบไม่มีติดสำเนียงอ่ะเพราะว่าเราโดนที่บ้านล้อนิดนึง
เหมือนเราเคยพูดกับน้องที่เป็นญาติเราแล้วเขาตัวเล็กมากแล้วเหมือนน้องพยายามจะหยิบอะไรบางอย่างข้างบนแล้วเราก็บอกว่าน้องจะยื่อเอาอย่างน้องจะยื่อเอาอะไรแล้วเราก็พูดไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบขำแต่สิ่งนี้เราพูดเราก็อะไรนะแต่หมายถึงว่าน้องเขาไม่ได้เก็ตว่ายื้อคืออย่างยื้อคือแบบคือเหมือนจะแบบจะเอาภาษาไทยภาษากลางคืออะไรเอื้อมจะเอื้อมเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราพูดติดอีกแล้วเช่นแบบผมไปขอรีเซพชันเพราะว่าวันนั้นฝนตกก็จะออกไปข้างนอกว่าพี่ครับผมขอจ้องหน่อยได้ไหมครับแล้วพูดไปแบบมั่นใจไม่ได้คิดขอจ้องหน่อยได้ไหมครับเขาก็ทำหน้างงกลับมาซึ่งก็จ้องเลยครับคะล่มล่มใช่ฮะก็ลืมคิดไปอะไรแล้วความอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราเหมือนแบบต้องฝึกพูดมันตลอดแล้วตอนย้อนกลับมาเล่าไปซะยาวย้อนกลับมาตอนป.3 เราได้ฝึกแข่งครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ลงแข่งจริงมันคืออ่านบทร้อยแก้วครับใช่ฝึกอ่านบทร้อยแก้วมันจะเป็นบทที่พูดถึงเรื่องของพรายน้ำแล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องขยะนี่จำได้แม่นแล้วครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่เราลงแล้วเรามงเลยเหมือนประกวดนางงามเลยว่ะเราลงแล้วเราชนะที่1เลยแล้วเราก็เซอร์ไพรส์กับตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้แม้ว่าตอนที่เราไปพูดเราจะมือสั่นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นพูดแล้วอาจารย์นั่งเรียงกันเป็นแถวแล้วเราก็แบบทำเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มันดันได้แล้วมันมีคำที่อาจารย์พูดว่าเก่งมากเลยอะไรเงี้ยอยากให้แบบไปประกวดในระดับต่อไปนี่เริ่มเป็นตัวแทนโรงเรียนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเริ่มแบบอินสไปร์เราว่าเฮ้ยเรามีสิ่งที่ทำได้ดีนี่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้าเราทำได้ดีมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็คงเป็นอะไรที่บ้านก็น่าจะภูมิใจก็เลยฝึกมาเรื่อยๆซึ่งพอมาทำงานในวงการนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ยเป็นอีกสกิลที่ดีมากๆเลยฮะที่เราได้ฝึกมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนจะรู้สึกว่าอาชีพนี้มันต้องเจอคนมันต้องพูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นพี่เก่งก็จะเป็นคนที่แบบร้องเพลงได้ดีอะไรเงี้ยส่วนเราก็ชอบจับไมค์เหมือนกันแต่ว่าเราชอบจับไมค์พูดเราก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันที่ทำให้เราสามารถทำงานตรงนี้ได้แล้วเราก็ยังแบบให้อะไรกลับไปหมายถึงว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็กเกจที่อยู่ในตัวเราที่เราสามารถใช้สิ่งนี้หาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งหนึ่งที่น้ำปิงแบบจำมาตลอดเลยคือแบบเขาบอกของมันว่าเราเป็นคนเก่งได้แต่เป็นคนเก่งในพูดได้ดีไปได้ไกลกว่าเราก็ว่ะก็จริงแค่หมายถึงว่าพอเราดูหนังหรือว่าทำอะไรบางอย่างอย่างเช่นเราเห็นแล้วว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ความสามารถเยอะมากแต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่ตัวเองเก่งคืออะไรหรืออธิบายให้คนเห็นอะไรเงี้ยตัวละครนั้นก็ไม่ได้ไปไกลมากกว่าตัวละครที่แบบพูดได้ดีบางทีตัวละครที่พูดได้ดีก็สามารถแบบสร้างโอกาสที่มากกว่าให้ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเลยว่ามันเป็นสกิลที่ดีสำหรับเรามากๆแล้วก็เราชอบอะไรเงี้ยครับก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆทีนี้พอช่างพูดอย่างเงี้ยน้ำปิงก็ชอบพูดเพื่อตัวเองด้วยนะแบบว่าเรื่องแบบปกป้องตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้คือแฟนคลับชอบชมอยู่ว่าเราเป็นคนชอบเป็นคนกล้าดีเลยใช่ก็จริงๆน้ำปิงมองว่ามันเป็นอะไรที่เราคิดว่าสังคมกำลังก้าวไปข้างหน้าแฟนคลับกลุ่มแฟนคลับของเราก็กำลังโตขึ้นสิ่งที่เราจะทำได้คือเราอยากจะสร้างวัฒนธรรมบางอย่างที่คนที่ติดตามเราจะเข้าใจบางเรื่องมันอาจจะดูแบบเหมือนเราต้องเสี่ยงชีวิตที่จะพูดอะไรเงี้ยแต่เราแค่มองว่าทำไมเราถึงต้องมองว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะคุยกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นเรื่องของการปกป้องตัวเองนั่นเป็นก็มองว่าทำไมเราจะต้องอยู่นิ่งๆในวันที่เราถูกใครสักคนแบบทำร้ายอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ว่าอย่างน้อยการได้ออกมาปกป้องตัวเองก็จะทำให้เราได้แสดงจุดยืนของเรากับสิ่งนี้กับประเด็นนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วคนที่ติดตามเราก็จะไม่ต้องรู้สึกอ่อนไหวไปกับทุกประเด็นทุกอย่างเพราะเขาก็จะรู้ว่าเราเข้มแข็งพอที่จะรับมือได้แม้ว่าโอเคเราก็ไม่ใช่คนที่รับมือได้ดีมากขนาดนั้นแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าการออกมาปกป้องตัวเองก็ทำให้เรารู้สึกเข้มแข็งขึ้นแฟนคลับเองเขาก็จะรู้สึกถึงความเข้มแข็งนั้นได้เหมือนกันแหละเชื่อว่าทุกคนจะได้ไม่ต้องอยู่ในบรรยากาศที่แบบไม่แฮปปี้ไปด้วยอะไรเงี้ยหรืออย่างบางทีที่เราเจอเฟกนิวส์หรือว่าเรื่องบางเรื่องที่มันค่อนข้างสร้างความเข้าใจผิด
กับเราเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่ทุกคนมีมือถือทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหมดแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเอมพัตตีให้กันอะไรกันเกือบทุกคนแหละที่มีความเข้าใจต่อศิลปินที่รู้สึกว่าเขาเป็น Public Figure อะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถมีความคาดหวังกับเขาได้เราจะทำอะไรกับยูก็ได้หรือแม้แต่แบบบางทีการที่แบบเกิดความเกลียดชังขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบเราด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างแล้วเขาก็อยากจะใช้บางอย่างเพื่อทำลายเราลงเพื่อทำลาย reputation ของเราหรือทำลายความมั่นใจหรือสร้างเรื่องแย่ๆให้เราถูกมองไม่ดีในวงกว้างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องทุกอย่างพวกเนี้ยมันเกิดจากการที่เราไม่ได้เห็นอกเห็นใจกันมากพอแล้วเราก็รู้สึกเราไม่อยากให้สิ่งนี้มันถูก normalize ว่าอยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วฉันจะพิมพ์อะไรก็ได้ฉันจะต้องสร้างภาพแย่ๆของเขาออกไปให้ได้เพื่อที่ให้คนคนนี้แบบถูกสังคมเกลียดอะไรเงี้ยเราก็มองว่าด้วยเบสของการกระทำนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็สร้างผลกระทบกับเราจริงๆนะเราอาจจะพูดได้ว่าโอเคเราก็ไม่ได้แบบรับฟังทุกคอมเมนต์กระแสลบหรืออะไรแต่เราก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างที่เราพิมพ์กันบนโลกอินเทอร์เน็ตหรือเราโพสต์ลงไปหรืออะไรเงี้ยบางทีศิลปินเขาเห็นจริงๆนะหลายๆครั้งที่มันเป็นค่อนข้างบานปลายอะไรเงี้ยเราก็จะออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเราเองเพื่อปกป้องคนที่เรารักไม่ให้สิ่งนี้มันถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติกับการที่แบบเราสามารถสร้างเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นข่าวซุบซิบนินทาคนแล้วมันยิ่งทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อคนอื่นในการที่สิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องจริงด้วยซ้ำแล้วคุณเป็นคนที่พูดยังไม่มีหลักฐานอะไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่สังคมเราควรจะเป็นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่คนปกติจะทำจริงเรารู้สึกว่าถูกเอามันไม่ได้เราก็เลยคงต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละมินก็จะบอกตัวเองว่าคงจะไม่ได้ออกมาพูดทุกเรื่องทุกครั้งถ้าครั้งไหนที่รู้สึกว่ามันมากเกินไปกับการที่คุณทำให้เราต้องรู้สึกมีบาดแผลในใจขนาดนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับน้ำปิงไปอีกนานแค่ไหนเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเขาแค่ขึ้นมาโพสต์แล้วเขาก็ระเบิดแอร์ขายไฟมันแบบทำไมคนที่อยู่ในแสงตรงนี้จะต้องแบกรับทุกอย่างไว้อยากให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็เตือนใจว่าเรามาสร้างวัฒนธรรมดีๆดีกว่ากับการที่เราจะอยู่ในพื้นที่ของกันและกันถ้าคุณเป็นเฮเตอร์ของเราหรือว่าเป็นกลุ่มแอนตี้หรือว่าคนที่ไม่ได้ชอบกันอยู่แล้วก็ข้ามกันไปก็ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้บังคับให้ใครต้องมาติดตามเราหรือว่าต้องมารักเราพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราแค่รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเราไม่ได้เฮิร์ตคุณเลยสักนิดแต่ว่าแบบบางทีคุณทำสิ่งนี้เพราะแค่ว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่างให้คนนี้รู้สึกเจ็บปวดให้กลุ่มแฟนคลับเขารู้สึกเจ็บปวดอะไรเงี้ยซึ่งก็อยากให้คิดถึงใจกันและกันมากขึ้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาควรจะเจอแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันแบบควรจะทำอะไรก็อยากให้มองในมุมนี้เยอะๆแล้วก็ให้เอมพัตตีกับคนในโลกเยอะๆจริงเข้าใจไหมคะ โอเคทีนี้ค่ะอย่างที่4ของน้ำปิงคืออะไรหนังอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วนะเพราะว่าด้วยความที่ตั้งแต่เด็กเนาะมันก็มีความฝันบ้างเลยบ้างว่าสักวันเราจะเป็นดาราได้ไหมเราก็ต้องมีจุดแบบที่แบบทำให้เราเริ่มติดตามซีรีส์เริ่มแบบดูหนังเริ่มหาอะไรอินสไปร์ตัวเองเริ่มแบบชอบพูดและเราถ่ายสารคดีก็ได้นี่เริ่มจับกล้องเริ่มเป็นผู้กำกับเองเริ่มแบบเขียนบทอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนต้องหาไอเดียก็มีแบบต้องไปดูหลายๆอย่างเพื่อให้มันอินสไปร์เนาะก็เลยเริ่มชอบหนังตัวนี้แหละอย่างเรื่องที่จำได้ชัดๆเลยก็คือลาลาแลนด์ที่เรารู้สึกว่าคนธรรมดากับฮอลลีวูดอะไรเงี้ยตัวน้ำปิงเองที่แบบเป็นเด็กต่างจังหวัดกับวงการบันเทิงไทยอะไรเงี้ยมันรู้สึกรีเลทบางอย่างที่ทำให้เราแบบไม่ได้หมดหวังนะครับรู้สึกว่ามีความหวังบางอย่างมันเติมไฟก็เลยแบบชอบที่จะดูนะครับก็จริงๆมีหลายอย่างที่ชอบดูมากกว่านั้นก็ยิ่งชอบดูซีรีส์ด้วยอย่างเรื่องล่าสุดก็แบบแมดยูนิคอร์นอะไรเงี้ยเราก็รีเลทได้ก็มีเรื่องบิสเนสบ้างที่แบบเริ่มคิดแล้วอุ๊ยฉันอยากไปเป็นหัวแถวบ้างจัง อยากเริ่มไปเป็นหัวแถวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆเลยก็คือแค่รู้สึกว่าอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เรามีแบบเขาเรียกว่า growth mindset บางอย่างที่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสแบบเราแค่รู้สึกว่าเวลาเห็นคนที่แบบจนตรอกมากๆหมดหวังกับโอกาสมากๆแล้วการที่เขาไม่ยอมแพ้แล้วมันสามารถพลิกเกมแล้วแบบไปสู่โอกาสที่ดีได้อะไรมันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันกล้าไปข้างหน้าเห็นมันไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยอย่างเราเองเราก็รู้สึกว่าการดูหนังอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามเรารู้สึกเราได้อะไรกลับมาสะท้อนมองชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็บทเรียนหนึ่งที่เป็นรู้สึกว่าพอดูหนังแล้วเราได้เมคานิกบางอย่างจากสิ่งนี้แล้วเราเอาไปใช้กับชีวิตได้คือการมองชีวิตให้เหมือนกับแบบเวลาที่เราดูหนังเพราะว่าถ้าเราดูหนังสักเรื่องนึงมันก็มักจะมีแบบข้อคิดอะไรบางอย่างที่มันมักจะมีแฝงอยู่ในเรื่องใช่ไหมครับแล้วเวลานั้นเป็นเจอกับเรื่องอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราแบบหนักใจทุกข์ใจหรือเป็นเรื่องที่มันยากมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับแต่นั้นบิงก็จะมองเรื่องนั้นให้มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะได้อะไรบางอย่างกลับมาเสมอแล้วสิ่งนั้นมันก็จะทำให้เราแบบไม่หยุดอยู่ที่เดิมบางคนอาจจะเจอคนใจร้ายอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าโอเคเรื่องที่เราได้มากกว่าการที่เราเสียใจที่โดนเขาทำร้ายคือเรารู้วิธีที่จะรับมือกับคนประเภทนี้หรือเรารู้จักคนมากขึ้นหรือการที่เราแบบไปแคสติ้งแล้วเราแบบไม่ได้เหมือนที่เราหวังอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าอย่างน้อยครั้งนี้คือเรารู้แล้วว่าคนที่เขาได้เขาทำประมาณไหนแล้วเราจะกลับไปฝึกต่ออะไรเงี้ยมันแบบมันทำให้เราได้มองชีวิตให้มันกว้างมากขึ้นแล้วก็เห็นเรื่องดีๆในเรื่องที่แย่ๆได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พูดเหมือนง่ายนะฮะแต่ว่ามันก็ทำยากมากในโลกที่แบบเราทุกคนต่างแบบคอมเพลนสถานการณ์ต่างๆมากมายตลอดเวลาแบบทำไมอย่างนั้นอย่างนี้รถติดทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่น้ำปิงจะไม่ค่อยเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำให้ตัวเองแบบเป็นอารมณ์ไปด้วยมากขนาดนั้นเราจะพยายามถอดมันออกมามากกว่าว่าเพลงเกิดขึ้นแล้วมันยังไงต่อเราได้อะไรสิ่งนี้บ้างทุกครั้งที่เกิดเรื่องเนี่ยนะน้ำปิงก็จะบอกกับตัวเองว่าเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าเรามองชีวิตในอีกสัก3 ปี 5 ปีอะเรามองกลับมาที่เรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่มันจะยังกระทบกับชีวิตเราไหมหรือว่ามันจะไม่ได้มีผลต่อเรามากขนาดนั้นหรือไม่ได้มีผลต่อโกลใหญ่ของเราที่เราอยากทำเช่นเราอยากมีเงินแบบ1,000 ล้านอะไรเงี้ยสิ่งนี้มันกระทบโกลนั้นไหมถ้าไม่เราก็ไม่อยากจะเอาเมนทัลเราไปแลกไม่เลยเพราะเรารู้สึกว่าเมนทัลเราสำคัญมากกับการที่เราจะอยู่ต่ออะไรเงี้ยทีนี้พอมาเป็นนักแสดงชอบไหมชอบครับการแสดงก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น้ำปิงรู้สึกว่าน้ำปิงค่อนข้างชอบมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโลกอีก1 ใบที่กว้างมากสำหรับเราเพราะว่าการเข้ามาอยู่ที่ดูบัณฑิตหรือว่าการได้มาเล่นเรื่องแรกอย่างแบบเข็มจีราต้องรอดเปิดโลกเหมือนกันนะเพราะว่าโอเคเราตอนเราเรียนนิเทศเราไม่ได้เรียนเอกการแสดงแบบหลายคนจะเข้าใจว่าเราเรียนเอกการแสดงแต่ไม่เราเรียนแบบวารสารสนเทศซึ่งมันก็จะมีแค่บางวิชาบางตัวที่แบบให้เราได้เรียนเกี่ยวกับการแสดงแล้วพอเราได้มาเวิร์กช็อปในชีวิตจริงที่เราจะต้องใช้ไปทำงานเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออีกโลกนึงที่มันน่า explore มากทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับมันมีแค่ตัวเรากับสิ่งที่อยู่ในหัวเราอยู่ในร่างกายเราอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยก็เลยชอบศาสตร์นี้มากๆแล้วก็พยายามจะพัฒนามันไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่องแรกเนาะอย่างเข็มจีราอะไรเงี้ยด้วยความที่เราก็ยังมือใหม่แบบจริงๆแต่เราก็ไม่ได้อยากจะใช้มันมาเป็นข้ออ้างในการที่จะบอกว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องแรกของผมครับหรือผมยังมือใหม่อยู่เลยอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้เต็มที่ในฐานะของคนหนึ่งที่แบบเคารพการแสดงมากๆแล้วก็คิดง่ายๆเราอยากภูมิใจที่งานแสดงเราออกเป็นแบบเนี้ยแล้วเราจะกล้าชวนเพื่อนมาดูว่าเฮ้ยมาดูซีรีส์เราดิเราไม่อยากเลยที่จะแบบกลัวเพื่อนมาแล้วกินเราแสดงแบบนี้ไม่ทุกวันนี้คิดง่ายๆว่าออกกองให้เต็มที่แล้วผลงานนี้ให้เป็นผลงานที่เราภูมิใจในตัวเองมองย้อนกลับมาแล้วไม่เขินไม่อายแล้วเรากล้าที่จะชวนแบบเพื่อนครอบครัวของเรามาดูสิ่งที่เราตั้งใจทำจริงๆอยู่แม้แต่พี่แฟนคลับอะไรเงี้ยก็เลยแฮปปี้มากๆกับการได้มาเจอโลกนี้ครับหลายคนเขาตั้งตารอเรื่องนี้อยู่เล่าความเข้มข้นให้ฟังหน่อยครับจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อินสไปร์มาจากนิยายเนาะซึ่งก็เป็นนิยายขายดีมากๆซึ่งมาพร้อมแน่นอนความกดดันมากๆตั้งแต่แรกนะครับจนถึงตอนนี้ก็ทั้งตัวน้ำปิงเองตัวพี่เก่งตัวนักแสดงทุกคนทีมงานผู้กำกับทุกฝ่ายคือเต็มที่กันมากๆค่อนข้างว้าวเหมือนกันเพราะว่านี่เป็นกองแรกๆที่เราได้ออกในชีวิตแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนทำงานแบบรักงานตัวเองเอาง่ายๆแบบนี้เลยละกันเพราะว่าคือเราจะอธิบาย hard working ออกมายังไงให้ดีก็คงต้องใช้คำนี้แหละว่าทุกคนรักในงานตัวเองมากๆอย่างน้ำปิงเองก็รักในผลงานการแสดงตัวเองอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แน่นอนเนาะมันจะเป็นแบบดิจิตอลฟุตตี้ของเราในอนาคตซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้มันออกมาแบบดูแล้วรู้สึกเสียดายแต่เราก็เต็มที่
มากๆแล้วตัวละครนี้มันค่อนข้างมีมิติของมันพอสมควรตัวละครเข็มจีราเนาะหลายๆคนอาจจะยังแบบรอดูอยู่ก็ด้วยความที่พอมันปรับมาเป็นตัวละครในซีรีส์มันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นส่วนตัวน้ำปิงก็พยายามที่จะเข้าใจในตัวละครนี้อย่างมากๆเพราะว่ามันค่อนข้างลึกลับซับซ้อนเพราะว่าการที่คนหนึ่งโดนผีหลอกมาเกือบทั้งชีวิตเนี่ยจนจะแบบจะขิดไปจากโลกนี้แล้วคือขอมีโอกาสนี้เถอะอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอพ่อหมอคนหนึ่งที่หน้าตาดีหล่อเลยอ่ะชีกับรู้สึกมีชีวิตขึ้นมาอยากจะมีชีวิตต่ออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวละครที่แบบมันวาไรตี้ดีเนาะในความกลัวก็ยังมีความกล้าอยู่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากทำให้ตัวละครน้องเข็มเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนจะเอาใจช่วยแล้วกันคือย้อนกลับไปตอนที่ทำการบ้านเนี่ยเรานั่งทำละเอียดมากๆเราต้องหาภาพเพื่อมาสะท้อนเราต้องทำเป็นแบบบอร์ดแล้วแบบมีภาพว่าแบบบ้านน้องตอนอยู่ตรงนี้เป็นยังไงหอพักที่มาอยู่กรุงเทพคณะที่เรียนเสื้อผ้าที่ใส่รถที่ใช้อาหารที่กินทำทุกอย่างเพื่อให้ภาพในหัวมันชัดเจนมากๆเพื่อที่ว่าพอเราไปถึงหน้าเซตแล้วเราจะสามารถคิดหรือมองโลกในแบบที่เขามองได้อะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบชอบมากๆแล้วก็ภูมิใจในตัวละครนี้อะไรเงี้ยทุกคนอาจจะไม่ได้ต้องชื่อว่าเข็มจีราต้องรอดก็ได้ต้องอะไรมันเติมได้หลายอย่างมากๆเข็มจีราสามารถเป็นได้หลายอย่างรอเรืออาจจะเป็นต้องรั่วแล้วเข็มจีราต้องรั่วจะเป็นคนตลกดีๆอย่างสุดท้ายแล้วค่ะน้ำปิงอะไรคะข้อสุดท้ายวาดรูปนะครับจริงๆน้ำปิงเป็นคนที่ชอบศิลปะมากตั้งแต่เด็กวิชาศิลปะเนี่ยคือวิชาที่ตั้งตารอที่สุดมันเป็นอีกหนึ่งโลกที่เราตั้งใจมากๆโอเคพอเราแบบชอบศิลปะเราก็เริ่มวาดรูปในวิชาคาบศิลปะเราก็เริ่มแบบโชว์ผลงานอะไรเราจะมีแบบอีโก้บางอย่างในหัวแบบทำดีเราต้องทำดีขึ้นไปอีกโดยเฉพาะสิ่งที่เราถนัดอะไรเงี้ยซึ่งก็คือการที่แบบทุกครั้งที่เราได้โจทย์กลับไปทำกันบ้านอะไรเงี้ยเราจะแบบตั้งใจทำมากคือคิดซะว่าแบบต้องตั้งใจทำให้จนอาจารย์ต้องเห็นว่าเราเป็นคนที่เก่งในด้านเนี้ยเพราะว่าอยากไปแข่งวาดรูปแต่การที่จะให้เราไปเสนอตัวเองเลยว่าฉันไม่แข่งทีเราก็อาจจะไม่มีความกล้าขนาดนั้นเราจะเป็นสายที่แบบทำผลงานให้ดีแล้วให้เขาเห็นอะไรเงี้ยช่วงประถมคือแบบได้ไปแข่งวาดรูปเยอะมากเขาเรียกว่าทำหนังสือเล่มเล็กซึ่งก็นั่นแหละครับทำให้เราคุ้นชินกับการวาดรูปมาเยอะมากจนหลังๆก็แบบเริ่มแบบวาดเล่นๆแล้วเพราะไม่ได้มีเวลามาทำในพาร์ทนี้มากอะไรเงี้ยครับก็เลยได้วาดรูปแล้วแบบไลฟ์สดหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักเราตอนที่แบบเราวาดรูปแล้วแลกกับการโดเนทหรืออะไรตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันจริงๆศิลปะมันก็ทำให้เราแบบมีรายได้บ้างซึ่งก็แฮปปี้มากๆที่จะได้ทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็มีวาดบ้างแต่ว่าไม่ได้มาแบบวาดจริงจังแล้วก็เป็นวาดให้ดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆความเป็นอาร์ตบางอย่างในตัวเรามันทำให้เราสามารถแบบ appreciate สิ่งเล็กๆได้เหมือนแบบเป็นคนที่แบบมี peace ข้างในท่ามกลางความแบบวุ่นวายเราสามารถหาจุดนิ่งๆตัวเองได้หรือบางวันที่เราเจอเรื่องเศร้าๆแล้วไม่จะวาดรูปบางทีเจอเรื่องนั้นโน่นนี่ขอวาดรูปมันทำให้เราแบบค่อนข้างแบบนิ่งแล้วก็แฟนๆก็ชอบที่เห็นเราได้ทำในสิ่งที่รักอะไรเงี้ยก็เลยยิ่งแบบหลังๆก็หาโอกาสแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็จะเน้นไปคิวเริ่มทองแล้วเป็นทำการแสดงมากกว่าแต่ว่าพาร์ทศิลปะเราก็ไม่อยากทิ้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นความเป็นตัวเราที่มันอยู่ในจุดเล็กๆบางอย่างอะไรเงี้ยโอเคสุดท้ายสุดของจริงถ้าให้เราเนี่ยเขียนไบโอของตัวเองอะค่ะน้ำปิงจะเขียนว่าอะไรน้ำปิงนภัสกรบึงเมืองเข็มจีราต้องรอด2025ที่ว่ากันว่าพูดไปเรื่อยแต่ไม่เทื่อยนะจ๊ะนี่จบดีมากโอเคฝากผลงานหน่อยค่ะน้ำปิงครับฝากผลงานนะครับในปีนี้ก็ทุกคนน่าจะได้ดูผลงานซีรีส์เข็มจีราต้องรอดนะครับน้ำปิงรับบทเป็นน้องเข็มจีรานะครับแล้วก็มีพี่เก่งด้วยนะครับเล่นเป็นพ่อครูพลันแล้วก็มีพี่เติ้ลพี่เฟิร์สด้วยนะครับเป็นเจตชาญเนาะแล้วก็มีอีกหลากหลายตัวละครรวมถึงพี่กรีนด้วยที่เป็นแบบนักแสดงเบอร์ใหญ่ที่มาร่วมแบบสร้างให้สิ่งนี้มันแบบยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับยังไงก็ฝากทุกคนดูกับผลงานซีรีส์ที่จะนำเสนอความเป็นไทย culture นะครับความเป็นอีสานบางอย่างที่เรามาพัฒนา develop เรื่องของแบบคุณภาพให้มันดีขึ้นแล้วก็ใส่ใจดีเทลลงไปเลยก็ที่สำคัญอยากทำให้มันเป็น soft power ที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของเราในไทยหรือว่า inter fans เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึง
เรื่องราวการผจญภัยความรักแล้วก็ความ coming of age เบาๆของสิ่งนี้ได้อย่างสนุกสนานครับ รอชมเลย เย้ฝากน้ำปิงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไฟมีด้วยนะEP น่าจะเป็นใครก็มาลุ้นกันนะคะ เป็น บ๊ายบาย เป็นน้ำ เป็นน้ำปิงน้ำปุ๋ม แล้วเป็นพี่นภัสต่อย เฮ้ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ